สวัสดีครับพบกับผมโอปอนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการสควอตก็เป็นเวลากว่า10ปีกับการแข่งขัน powerlifting นะครับผมก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสควอตเป็นพิเศษไม่รู้จริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้มีใบ certificate หรือว่ามีใบเรียนจบที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่า personal training อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะนำมาบอกต่อเนี่ยคือเป็นเทคนิคที่ผมสั่งสมมาจากการที่ผมสควอตมานับครั้งไม่ถ้วนเลยในตลอด10ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีส่วนที่ผมได้มีการปรับมีการเปลี่ยนนะครับหลังจากที่ผมเคยทำคลิปในช่องเก่าจนมาถึงจุดที่ผมว่าผมเข้าใจในหลายๆอย่างแล้วผมก็คิดว่าอยากจะมาอัปเดตความรู้แล้วกันหวังว่าการที่ผมเนี่ยเอาท่าสควอตมาปรับปรุงในครั้งเนี้ยก็จะสามารถสร้างประโยชน์กับคนที่กำลังฝึกท่าสควอตได้หรือว่ากำลังฝึก powerlifting ได้ในอนาคตนะครับผมจะแบ่งเซกชันออกมาเป็น6หัวข้อด้วยกันนะครับจะเริ่มจากเท้านี่แหละเท้าเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามเลยแหละซึ่งหากเราสามารถควบคุมเท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมเราก็จะสามารถออกแรงได้ตั้งแต่เท้าเนี่ยลิงก์ไปถึงสะโพกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของ tripod foot หรือว่า foot arch พวกเนี้ยผมก็เคยอธิบายไปในช่องเก่าแหละแต่ว่าผมอยากจะมาอัปเดตปัดฝุ่นหน่อยเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยผมยังไม่ค่อยมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการคอนโทรลเท้าขนาดนี้นะครับซึ่ง tripod foot เนี่ยมันก็จะอธิบายเกี่ยวกับหลักการกระจายแรงไปที่3จุดก็จะมีตรง ball of feet หรือว่าตรงช่วงจมูกเท้าแล้วก็มีช่วงส่วนด้านนอกของเท้าแล้วก็มีส้นเท้านะครับ3จุดด้วยกันในการกระจายแรงไปเป็นสามเหลี่ยมนะแต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมโฟกัสในการกระจายแรงไปทั้ง3จุดนั้นนะผมกลับรู้สึกว่าผมหาจุดเซนเตอร์ไม่ได้เว้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดต่อจากนั้นเนี่ยผมได้ทำการทดลองมาหลายๆแบบว่าจะทำไงให้เท้าเรารู้สึกบาลานซ์ขึ้นใช่ไหมซึ่งผมก็เลยฝึกจินตนาการอยู่แค่2จุดเท่านั้นเปลี่ยนจากการจินตนาการ3จุดเหลือ2จุดนะครับก็คือด้านในของเท้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น balls นะครับหรือว่าตัวจมูกเท้าด้านในกับส้นเท้าด้านในส่วนไอจุดที่3หรือว่าด้านนอกด้านข้างเท้าเนี่ยผมจะควบคุมโดยการที่เราจะเปิดสะโพกออกนะครับเหมือนทำ hip external rotation นะครับหรือ hip ER ด้วยองค์ประกอบทั้ง2อย่างเนี้ยในการโฟกัสเท้าด้านในทั้ง2จุดเนี่ย 50% อยู่ที่ ball of feet หรือว่าจมูกเท้าด้านในกับอีก 50%เนี่ยอยู่ที่ส้นเท้าด้านในแล้วก็โฟกัสฝั่งด้านนอกของเท้าเนี่ยไปที่สะโพกในการเปิด external rotation ของสะโพกมันสามารถทำให้ผมเนี่ยรู้สึกถึงความเต็มเท้าได้มากกว่าแค่อธิบายเฉยๆอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมจริงๆแล้วผมมักจะใช้ท่าแบบพวก split squat หรือว่าเป็น front foot elevate split squat ลองฝึกไปทีละข้างนะพอเรารู้สึก2จุดเนี่ย50 ใช่ไหมจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเปิดฮิปดูนะครับการเปิดฮิปของเราต้องไม่ให้2จุดนั้นหลุดอย่าให้เท้าเปิดออกมันก็จะทำให้คุณสามารถรู้สึกได้ว่า tripod foot ของคุณเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับส่วนท่าเสริมที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่ผมคิดเองเมื่อเร็วๆนี้นี่แหละช่วงที่ผมรู้สึกว่าบาลานซ์ของผมไม่ค่อยดีรู้สึกว่าส้นเท้าด้านซ้ายผมไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหมในเมื่อมันหาจุดบาลานซ์ไม่ได้งั้นเราฟอร์สมาเลยโดยท่าที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือท่า pronate squat นะครับชื่อท่าเนี่ยผมคิดเองนะแต่จริงๆผมไม่รู้หรอกมันชื่ออะไรแล้วก็คิดว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันจากการที่ผมเริ่มฝึกเท้าเนี่ยทำให้ผมคิดค้นท่านี้ขึ้นมาเพื่อฝึกการควบคุมเท้าด้านในจากนั้นเนี่ยผมก็จะเรียนรู้ในการเปิดฮิปโดยทำฮิป external rotation ซึ่ง pronate squat เนี่ยมันโคตรจะบังคับทิศทางของเท้าแล้วก็สะโพกในเวลาเดียวกันถ้าเกิดคุณปิดสะโพกหรือว่าทำฮิป IR เข้ามาอย่างเงี้ยคุณจะไม่สามารถลงไปถึงเดฟได้เลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณสามารถทำฮิป ER เลย hip external rotation ได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันจะมีสเปซให้คุณลงไปได้เว้ยถ้าฝึกดีๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่รีเลทเกี่ยวกับเรื่องของเท้าอย่างเดียวนะมันจะรีเลทตั้งแต่เท้าแล้วก็สะโพกรวมไปถึง core body ของเราทำให้มี stability แบบอัตโนมัติแบบงงๆเลยตอนที่ผมทดลองดูผมแค่อยากรู้ว่าผมจะรู้สึกยังไงผมอยากคอนโทรลเท้าด้านในเวิร์กเฉยแต่ที่สำคัญนะครับก็คือเท้าเนี่ยพยายามให้ flat อย่าไปเอียงงี้นะเพราะเอียงเนี้ยคือเหมือนเราจะ bias จากข้อเท้านะครับไม่ใช่การเปิดฮิปนะโดยการสควอตลงมาก็พยายามสควอตให้เดฟที่สุดแล้วก็ควบคุมฮิป ER ทำเท้าให้ flat กดเฉพาะด้านในด้านหน้า50ด้านหลัง50อย่างนี้ข้อที่2เนี่ยก็จะเป็น force direction ปกติทุกคนก็จะคิดว่ามันแค่ย่อขึ้นย่อลงตรงๆใช่ไหมแต่ถ้าเอาจริงๆเอาคอนเซปต์ของเท้าเมื่อกี้มาประยุกต์ใช้กับการที่หา force direction เวลาถีบลงถีบขึ้นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันจะเฉียงออกเว้ยการกดเท้าด้านในกับเปิด hip ER มันทำให้ motion การ squat เหมือนเฉียงออกงี้แวบ
จากนั้นเวลาเราถีบกลับเป็นฮิปอะไร IR ครับถีบกลับเข้าอย่างนี้มันจะไม่เชิงแบบขึ้นลงตรงๆอย่างนี้นะซึ่งจังหวะลงเนี่ยก็โฟกัสที่เท้าด้านในแล้วจากนั้นเนี่ยเปิด hip external rotation ก็จะสามารถทำให้เราลงไปถึงเดฟได้แต่ในทางกลับกันเวลาขึ้นกดเท้าด้านในเหมือนเดิมแต่ว่าโฟกัสไปที่ hip internal rotation หรือ hip IR มันก็จะเป็นแบบฟืบฟับอย่างนี้ซึ่งก็จะเห็นได้ในหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยที่จะเห็นว่าเข่ามันเคฟเข้ามาใช่ไหมแต่อันนั้นมันเป็นกลไกธรรมชาติของเขานะที่ออกแรงจาก hip internal rotation ทำให้ทุกอย่างมันบีบเข้ามาอย่างเงี้ยเวลาเราบีบเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะมีแรงส่งมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะยกตัวอย่างได้กับพวกศิลปะการต่อสู้นะอย่างเช่นพวกการถีบของเทควันโดหรือ MMA เนี่ยเขาจะบิดเป็น hip internal rotation ถ้าเกิดคุณถีบแบบ hip external rotation คุณจะรู้สึกว่าไม่มีแรงโจโรแกนที่ผมเคยเห็นแบบเขาถีบกระสอบทรายถีบโคตรแรงเลยข้างที่เขาถีบออกไปเนี่ยเขาจะหักเป็น hip internal rotation แล้วก็ถีบปั้งเพื่อให้ลูกถีบนั้นมันมีพลังทำลายมากขึ้นนั่นเองก็สามารถลองดูได้ครับลองถีบดูได้ว่าถีบจาก hip external rotation หรือถีบจาก hip internal rotation อันไหนมีแรงมากกว่ากันหัวข้อถัดไปก็คือจะเป็นข้อที่3นะครับเกี่ยวกับ core bracing หลายๆคนหรือหลายๆที่เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่อง core bracing กันมามากแล้วแหละแต่สำหรับผมองค์ประกอบของ core stability มันไม่ได้อยู่แค่ช่วงหน้าท้องไงมันอยู่ตั้งแต่ซี่โครงไดอะแฟรมลงมาถึงช่วงสะโพกเลยหรือว่าจะคิดว่าตั้งแต่ช่วงไหล่ถึงเอวเลยก็ได้ก่อนอื่นที่จะเรียนรู้การเบสซิ่งผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้การหายใจโดยการใช้กระบังลมหรือว่าไดอะแฟรมของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนจะหายใจขึ้นใช่ไหมหายใจขึ้นอย่างเงี้ยหายใจสั้นๆแล้วขึ้นหายใจขึ้นคอแล้วเวลาหายใจออกก็จะหายใจออกไม่สุดนะครับเข้าสั้นๆออกสั้นๆงี้ทำไมรู้สึกว่าตัวมันติดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคือเราไม่เคยหายใจออกมาสุดพอเราหายใจสั้นๆอย่างเงี้ยเป็นระยะเวลานานมันก็จะมีการสะสมของพวกความตึงในช่วงตั้งแต่คอบ่าไหล่หรือว่าจะเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมพอมันเริ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเวลาเราพยายามจะ bracing มันจะรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าเพราะทุกอย่างมันยกขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำคือเราจะอัดลมเข้าไปตรงกลางท้องหลักๆแล้วกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย rectus abdominis serratus anterior มี oblique มี QL คือทุกอย่างในโซนนั้นมันคือตัว stability ทั้งหมดเลยหรือไม่จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตามลายพวก spine ทั้งหมดแต่ว่าพอชายโครงยกขึ้นใช่ไหม QL มันจะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักทั้งหมดแทนจนบางทีมันอาจจะตึงนะครับหลายๆคนก็เลยมีอาการตึงหลังนั่นเองซึ่งพอ QL มันตึงแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถควบคุมในส่วนอื่นๆได้ดังนั้นการฝึกหายใจด้วยการควบคุมกระบังลมเนี่ยผมก็เลยคิดว่าสิ่งนี้มันสำคัญมากๆนะครับที่จะสามารถแก้ไขพวกออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยอันนี้เป็นผลพลอยได้นะแล้วก็พวกอาการปวดหลังปวดสะโพกเนี่ยมันก็ช่วยได้เหมือนกันการฝึกหายใจเข้ากระบังลมเนี่ยมันสามารถฝึกได้นะครับโดยการที่เราหายใจเข้าไปเต็มๆเนี่ยช่วงซี่โครงทั้งหมดของเราเนี่ยเราหายใจเข้าไปทั้งทางปากและทางจมูกเลยหายใจเข้าไปให้ทุกอย่างมันกระจายออกงี้นะทั้งหน้าและหลังทุกทิศทางของการที่เราหายใจให้มันป่องออกงี้ไม่ใช่แค่ขึ้นอย่างเดียวจากนั้นเราก็หายใจออกทางปากและทางจมูกเหมือนเดิมเดี๋ยวผมทำให้ดูหายใจเข้าจากนั้นหายใจออกจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราหายใจออกกระบังลมมันจะกดตัวลงมันจะไม่ได้ไปกองอยู่ข้างบนนี้มันจะต่างกับการหายใจแบบสั้นๆมันจะคอนเนคกับกล้ามเนื้อที่จะช่วย stabilizer ตรงแกนกลางของลำตัวเรานั่นเองลองหายใจดูแล้วก็ลองเกรงดูเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อทุกอย่างในแผงด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยมันจะทำงานพอฝึกการหายใจแบบเข้าออกกระบังลมได้แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่ผมจะให้ฝึกคือการ bracing หรือการหายใจเข้าเพื่อเก็บลมซึ่งปกติแล้วในตอนนี้ผมจะหายใจทั้งจมูกแล้วก็ปากอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าผมไม่ได้คิดว่ามันอยู่แค่แกนกลางไงผมคิดว่ามันอยู่ตั้งแต่ช่วงบนเลยตั้งแต่บาร์คอนเนคกับตัวมาที่ไหลมาที่ซี่โครงลงไปสะโพกนี้เลยโดยจะแบ่งออกเป็น2 section นะครับสเต็ปที่1เนี่ยคือการหายใจเข้ากระบังลมโดยใช้จมูกเราจะแยกส่วนแล้วนะเมื่อกี้เราหายใจทั้งหมดใช่ไหมด้วยปากกับจมูกตอนเราฝึกหายใจเข้ากระบังลมแต่ว่าการฝึก bracing เนี่ยเราจะหายใจทางจมูกเข้าซี่โครงหรือว่าช่วงกระบังลมสั้นๆไม่ต้องเยอะมากแค่นี้เพื่อให้มันขยายตัวออกแต่ว่าไม่ให้มันยกขึ้นนะเราจะหายใจเพื่อให้มันขยายตัวออกนิดนึงเพื่อให้มันมี tension อยู่ข้างในกระบังลมของเราแค่นิดเดียวแต่มันจะไม่ยกงี้แค่นี้แล้วก็เป็นการเอาออกซิเจนเข้าสู่ปอดด้วยนะครับเพราะเวลาเราออกแรงเนี่ยร่างกายเราก็ต้องใช้ออกซิเจนในการสันดาปเป็นพลังงานเพราะถ้าเราไม่หายใจเข้าปอดเลยเนี่ยเราอาจจะหน้ามืดได้แล้วในการหายใจแบบนี้มันก็ช่วยล็อกช่วงด้านบนนะครับตั้งแต่กระบังลมลงไปถึงใต้ซี่โครงสเต็ปที่2จะเป็นการหายใจทางปากเพื่อเอาลมเข้าไปในช่วงช่องท้องนะครับหรือ abdominal wall แต่ว่าเนี่ยเราจะเข้าไปในทุกทิศทางคล้ายๆกับด้านบนเราก็ทุกทิศทางเหมือนกันตรงกระบังลมโดยจมูกแต่ด้านล่างเราก็เข้าทางปากโดยให้มันออกทุกทิศทางเหมือนกันโดยจะให้รู้สึกถึง
กล้ามเนื้อ rectus abdominis serratus anterior ก็ oblique และ QL ทั้งหมดเลยโดยหากเอา2สเต็ปนี้มารวมกันเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวมันสแต็กกันเขาเรียกว่าอะไรมันสแต็กเงี้ยทั้งด้านบนและด้านล่างมันจะรู้สึกเหมือนเป็นก้อนเดียวกันแล้วก็นอกจากตัวแล้วเนี่ยเราจะประกอบบาร์เข้าไปจินตนาการว่าตัวเป็นก้อนเลยใช่ไหมเอาบาร์ตุ๊บประกอบบาร์เป็นก้อนเดียวกันอีกเหมือนกัน bracing สำหรับผมเนี่ยอาจจะไม่ต้องหายใจลึกนะครับแค่หายใจให้รู้สึกว่ามันเป็นทั้งก้อนเดียวกันแค่นั้นพอละเดี๋ยวนี้ผมหายใจสั้นมากแค่แบบพอให้ตัวแน่นเพราะว่าถ้าเกิดเราหายใจเยอะเกินไปใช่ไหมหายใจแบบลึกๆอย่างเงี้ยซี่โครงมันจะยกขึ้นแล้วมันจะกลับมาที่ปัญหาเดิมนะครับก็คือการที่เราจะโหลดไอ้ตรงน้ำหนักที่กดลงมาจากบ่าตัว QL มันจะทำหน้าที่ในการรับนะครับที่ผมบอกว่าพวกไอ้ rectus abdominis หรือว่าพวก serratus anterior oblique พวกเนี้ยมันจะทำงานยากมากๆถ้าเกิดซี่โครงเรายก QL ก็จะทำหน้าที่เป็น the back นะครับแล้วก็ปวดหลังกันต่อไปส่วนหัวข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของการจับนะคือจริงๆผมจะสอนเป็นสเต็ปอันเนี้ยมันจะต่อมาจากเมื่อกี้ก็คือถ้าเรา bracing แล้วเราสแต็กตัวได้แขนทำหน้าที่ในการประคองเท่านั้นนะครับซึ่งความกว้างความแคบเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของตัว upper body หรือช่วงไหล่ช่วงอะไรเงี้ยคือหลักๆแล้วเนี่ยเราจะจับบาร์ในตำแหน่งที่ไม่ทำให้ซี่โครงเรายกขึ้นถ้าเราจับแคบเกินแล้วเรา mobility ไม่ถึงไอแขนกับไหล่มันจะ force ให้ไหล่เรายกขึ้นเองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าจับแคบเกินไปแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันยกขึ้นเนี่ยจับกว้างขึ้นครับให้ตัวมันสแต็กได้แต่สุดท้ายแล้วระยะที่ดีที่สุดก็คือระยะที่จับแคบที่สุดเท่าที่เราจะสามารถสแต็กตัวได้นะครับโดยที่ไหล่กับซี่โครงไม่ยกขึ้นสามารถรักษาพวก core bracing core stability ได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้แหละก็ถือว่า perfect ละและที่สำคัญคือแบบมือกับแขนของเราเนี่ยไม่มีประโยชน์ในการสควอตนะครับมีประโยชน์แค่การประคองเบาๆไม่ให้มันขยับไปขยับมาเท่านั้นเองส่วนเรื่องของการเอามือหรือแขนช่วยดันเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีประโยชน์ครับทำให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์อีกเพราะว่าพอตัวยกขึ้นไงคอทำงานไม่ได้ QL ตึงปวดหลังอีกซึ่งพวกเนี้ยมันสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งไฮบาร์แล้วก็โลบาร์เลยเหมือนกันเลยครับข้อต่อไปก็จะเป็นข้อที่5นะครับก็คือ hip hinge หรือการพับของสะโพกนี้หรอฮิปฮินเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเท้าอีกเหมือนกันคุณจะสังเกตว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดคือเวลาที่เราคอนโทรลเท้าด้านในตรงช่วงบอลกับช่วงส้นเนี่ย50-50แล้วเรารวม core bracing เข้าไปร่วมกับตัวของ hip external rotation เวลาเราลงนะโดยที่เราจะไม่ force ให้ core bracing ของเราหลุดนะครับก็คือรักษา core stability ให้มันมีความเป็น stack ตลอดเวลาซึ่งเวลาเราลงเนี่ยร่างกายเนี่ยจะบังคับให้เรา hinge โดยอัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องฝืนอะไรเลยซึ่งการหินเนี่ยมันก็จะแตกต่างในแต่ละคนนะขึ้นกับพวกสัดส่วนของช่วงตัวช่วงขาของเราเนี่ยแหละรวมถึงความกว้างในการยืนก็เช่นกันนะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนนะ proportion ของช่วงตัวและก็ช่วงขาเนี่ยผมจะเน้นไปในช่วงของฟีเมอร์หรือว่าช่วงต้นขานะครับคือสัดส่วนของคนเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าร่างกายเราเนี่ยจำเป็นต้องหินมากแค่ไหนเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนที่ลำตัวยาวทอร์โซยาวฟีเมอร์สั้นตัวอย่างที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะเป็นพวกนักกีฬาโอลิมปิกเวทลิฟติ้งคนจีนตัวเขาจะยาวๆต้นขาสั้นๆหรือว่าจะเป็นพาลิฟเตอร์แบบชาวญี่ปุ่นอย่างนี้พวกนี้เนี่ยก็จะมีโครงสร้างหรือสัดส่วนเนี่ยของช่วงตัวและช่วงต้นขาเนี่ยสามารถนั่งลงไปได้ตรงๆเลยโดยไม่ต้องทำฮิปฮินช์ขนาดนั้นนะครับทุกอย่างมันต้องฮิปฮินช์แต่ว่ามันจะตรงกว่าในทางกลับกันนะครับคนที่มีทอร์โซหรือว่าลำตัวที่สั้นเนี่ยกับต้นขาที่ยาวหรือว่าฟีเมอร์ที่ยาวเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะต้องปรับให้ฮิปฮินช์เพื่อที่จะเอาสะโพกลงไปได้มากกว่าแบบแรกที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะซึ่งก็อาจจะทำให้เสียเปรียบในเรื่องของสควอตนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ 100% นะเพราะว่าจริงๆถ้าเสียเปรียบในเรื่องสควอตใช่ไหมเดดลิฟต์เนี่ยสำหรับคนตัวสั้นกับขายาวเนี่ยได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงตัวที่สั้นเนี่ยมันจะมี stability หรือว่า stack มันจะเก็บง่ายกว่าคนที่ตัวยาวนึกออกปะแล้วเวลาเดดลิฟต์เนี่ยตัวมันจะแบบสแต็กกันดีมากๆคนตัวยาวมักจะหลังเป็นกุ้งนะครับถ้าเวลาน้ำหนักหนักๆนะเพราะว่าเขาไม่สามารถรักษา stability ของตัว core bracing ได้มันจะยากกว่าคนตัวสั้นซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ตัวสั้นแล้วขายาวเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าคุณก็อาจจะได้เปรียบในท่าเดดลิฟต์อาจจะนะถ้าแขนคุณสั้นเนี่ยคุณก็ไม่ได้เปรียบอยู่ดี2เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงระยะการยืนนะครับระยะการยืนเนี่ยก็จะส่งผลต่อองศาที่เราจะต้องทำ hip hinge เหมือนกันหากยืนแคบเนี่ยก็อาจจะต้องเกิดสัดส่วน hip hinge ที่มากกว่าคนที่ยืนกว้างนะครับโดยจะเห็นนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นโจโบลันสตีนหรือว่าเอนาฮาโรเนี่ยที่เขายืนกว้างนะครับคือเขาจะมีทอร์โซที่สั้นใช่ไหมแล้วก็ฟีเมอร์เขาจะยาวเขาก็เลยปรับมายืนกว้างขึ้น
เพื่อที่จะสามารถสควอตได้ตัวตรงขึ้นแล้วก็ลดฮิปฮินจ์ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะครับเพราะว่าเราต้องดูเรื่องขององค์ประกอบของสะโพกความยืดหยุ่นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆด้วยเพราะว่ายืนกว้างเนี่ยมันจะโหลดกล้ามเนื้อแอดดักเตอร์เยอะนะครับหรือขาด้านในนะมีโอกาสที่จะทำให้ขาด้านในฉีกได้ถ้าเราลงไปลึกหรือในหลายๆคนเนี่ยที่ปรับมายืนกว้างเนี่ยไม่สามารถสควอตลงไปถึงเดปได้นั่นเองแล้วอีกอย่างหนึ่งการยืนกว้างเนี่ยเหมือนเป็นการเทรดออฟหรือการแลกกับบาลานซ์ที่อยู่ที่เท้าเหมือนกันยิ่งสแตนกว้างเนี่ยบาลานซ์ที่เรารู้สึกที่เท้าจะน้อยลงคีย์หลักๆเนี่ยแค่หาจุดที่เรารู้สึกว่าเราบาลานซ์เท้าได้คือ2จุดด้านใน50-50สามารถทำฮิป ER ได้เปิดเพื่อให้เราสามารถลงไปถึงเดปได้ถ้ากว้างหรือแคบไปแล้วก็จะลงไม่ได้ต้องไปหาของใครของมันเลยในตลอดเวลา10ปีที่ผ่านมาเนี่ยการยืนของผมเปลี่ยนไปตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสภาพของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความแข็งแรงของเส้นเอ็นความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆเนี่ยมันทำให้บาลานซ์เราเปลี่ยนไปตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องน่า Amazing ของร่างกายมนุษย์เหมือนกันนะซึ่งหัวข้อถัดมาเนี่ยเราก็จะพูดถึง Foot Stand หรือว่าระยะการยืนจากที่ผมบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีโครงสร้างทางสรีระที่ต่างกันมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ต่างกันความยืดหยุ่นต่างกันโครงสร้างกระดูกก็ต่างกันอีกฉะนั้นเราควรเลือกยืนในระยะที่เรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมเท้าได้อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็คือใต้เท้า50-50ใช่ไหมสามารถเปิด hip external rotation เพื่อให้เอาสะโพกลงไปได้รวมถึงสามารถรักษา core stability ได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับตั้งแต่สควอตลงมาปุ๊บแล้วกลับขึ้นไปเพราะว่าบางทีถ้ายืนแคบเกินไปเงี้ยพอ mobility หรือว่าความยืดหยุ่นของเราไม่ได้มันจะเกิดการ compensate โดยการที่เราจะต้องยกตัวขึ้นก็ทำให้ QL รับน้ำหนักไปอีกและสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของขาไม่ว่าจะเป็น quad bicep adductor hamstring หรือว่าจะเป็นกลูตเองก็ตามส่วนตำแหน่งการเปิดปลายเท้าเนี่ยผมต้องเล่าจากประสบการณ์ของผมก่อนว่าผมไปเจอทริคนี้โดยบังเอิญผมแค่สังเกตตัวเองนี่แหละแล้วก็สังเกตหลายๆคนเลยกับคนที่ผมเคยสอนมาทั้งหมดผมจะใช้การเดินในชีวิตประจำวันเนี่ยในการดูลักษณะของการเปิดปลายเท้าเวลาคนเดินนะครับว่าเขาเปิดประมาณไหนเพื่อเอามาหาระยะการเปิดปลายเท้าของท่าสควอตนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากๆแล้วก็ใช้ค่อนข้างได้ผลเลยเอาไปลองดูได้นะครับเพราะว่าเวลาเราเดินอะทุกครั้งที่เราเดินเงี้ยร่างกายเราก็ต้องมีบาลานซ์ใช่ไหมไม่งั้นเราเดินเซไปเซมาแสดงว่าจุดที่ร่างกายอะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมันก็คือจุดเดียวกันที่จะสามารถรักษาบาลานซ์ทั้ง2จุดนี้ได้ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยเราต้องสามารถควบคุมได้ตั้งแต่เราเริ่มย่อลงมาจนถึงจุดด้านล่างและกลับขึ้นไปข้างบนทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยคุณต้องคอนโทรลได้ทุกส่วนโดยนี่มันเป็นสิ่งที่ผมค้นพบจากท่า303 Tempo Squat นะครับก็คือจะเป็น3วิย่อลงแล้วก็ไม่มีพอสแล้วก็3วิขึ้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมค้นพบมาจากช่วงก่อนๆที่ผมเริ่มฝึกท่านี้แล้วผมรู้สึกว่าเราสามารถคอนโทรลได้ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราจะเริ่มรู้ละว่าเดฟหรือว่าความลึกที่เราต้องลงไปมันจะขนาดไหนบาลานซ์ที่เราต้องควบคุมเนี่ยมันจะประมาณไหนคอเบรสซิ่งของเราเนี่ยต้องทำงานยังไงรวมถึงการยืนของเราประมาณไหนถึงจะรู้สึกว่าให้มันลงไปได้และยังมีบาลานซ์อยู่ซึ่งท่าเนี่ยสามารถเอาไปฝึกได้นะแต่บอกว่าทรมานมากนะครับพูดคุยกันหลังคลิปหน่อยก็คือเรื่องของการสควอตเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะอย่างที่ทุกคนคิดนะมันก็ซิมเปิลแหละอยู่ที่เราควบคุมบาลานซ์เลยหลักๆนะเราควบคุมทุกอย่างได้ทุกอย่างจบผมอยากจะฝากถึงคนที่เพิ่งเริ่มฝึกหรือว่าฝึกมาสักพักแล้วรู้สึกว่าพัฒนาการมันไม่ไปไหนสักทีนะครับผมอยากให้ทุกคนตัดเรื่องการวิ่งตามน้ำหนักหรือว่าการที่เราจะพยายามเพิ่มน้ำหนักในการยกนะกลับมาฝึกให้สามารถควบคุมทุกอย่างได้ 100% นะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยโดยเฉพาะการควบคุมไปถึงช่วงที่เรียกว่าเดปหรือว่าจุดล่างสุดถ้าแข่ง powerlifting เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็สตริกมากขึ้นใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมัวแต่วิ่งตามน้ำหนักที่ยกให้หนักขึ้นเนี่ยคุณก็จะมองไม่เห็นรายละเอียดที่คุณต้องแก้ไขเลยสุดท้ายแล้วคุณจะสควอตไม่เดปแล้วคุณก็ต้องกลับมาแก้ไขมันอีกซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ซึ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยผมผ่านมาหมดแล้วไงผมคือ ego lifter หรือว่า ego lifter ที่เมื่อก่อนเนี่ยผมพยายามวิ่งตามน้ำหนักอย่างเดียวโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะถ้าเกิดรู้สึกว่าหนักก็งัดได้หมดอะมาดิครับอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นไงเจ็บนะเจ็บยาวเลยด้วยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของผมเนี่ยในแต่ละพาร์ทเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่เนี่ยกลับไปฝึกกันดูนะครับฝึกให้ชำนาญ
โดยไม่ต้องสนว่าน้ำหนักที่ยกมันจะได้เท่าไหร่เชื่อเลยครับว่าสควอตของคุณเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นคงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคุณอาจจะเซอร์ไพรส์โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้เหมือนผมเนี่ยคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลาในการแค่ฝึกบาลานซ์อย่างเดียวฝึกควบคุมทุกเรนจ์ของการสควอตเนี่ยแล้วก็ฝึกในดีเทลพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการหายใจการควบคุมเท้าการควบคุมสะโพกควบคุมลำตัวนะครับแล้วก็การออกแรง force direction เนี่ยทุกอย่างเป็นองค์ประกอบเนี่ยที่ผมฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่แบบน้ำหนักไม่ต้องหนักมาก RPE ที่ผมใช้ฝึกส่วนมากก็แบบ6เงี้ยมันจะอยู่ที่แค่5ถึง7อย่างเงี้ยนี่ขนาดที่ผมหมอนปิ้นไปปีที่แล้วนะผมก็ทำแค่เนี้ยเหมือนทุกเซสชั่นที่ผมซ้อมใช่ไหมทุกเซสชั่นมันคือโอกาสที่ผมจะได้ฝึกทำให้มันดีขึ้นผมคิดแค่นี้เลยแล้วอยู่ดีๆท่าสควอตของผมเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเองเลยจากช่วงที่ผมหมอนปลิ้นไปปีที่แล้วเนี่ยผมสควอตแบบแค่120ก็เป๋แล้วอยู่ดีๆผมกลับมาสควอต PR 285ในช่วงเวลาเพียงแค่แบบปีหนึ่งทั้งที่ผมเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะฟอร์สให้ยกหนักขึ้นเลยแค่มารู้สึกว่าพอเราคอนโทรลได้ทุกอย่างมันเบาเว้ยสุดท้ายนี้ถ้าใครยังบอกว่าสควอตห้ามหุบเข่าห้ามเลยปลายเท้าหรือว่าสควอตให้เชิดอกก็บอกให้ไปซะล้อเล่นนะครับ